วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องราวความรักในมุมมองของผมให้ทุกคนฟังหลายคนอาจจะเคยผิดหวังหลายคนอาจจะสมหวังในเรื่องของความรักแต่วันนี้ผมก็เคยผิดหวังกับความรักมาก่อนวันนี้ผมได้พบแล้วว่ารักแท้ที่ผมรออยู่นั้นอยู่ต่อหน้าผมนี่เองBuild a little cabin on a really tall hill. We'll plant a little garden, pray for every meal. And we'll grow. And we'll grow. We'll take a little nap on the butterfly grass.Bodies close together like wine in a glass. Hold you close. Hold you close. We'll be living out where the river bends, where the grass gets green and the highway ends, living.และมีค่ามากแค่ไหนผมอยากให้ทุกคนได้มาร่วมสัมผัสและรู้สึกแบบเดียวกับผมในงานมงคลสมรสของผมวันที่3พฤศจิกายนนี้แล้วเจอกันครับ